คนแรกและคนเดียวที่จะมาท้าชิงในเกมในวันนี้ของเรา หนุ่มน้อยอินโนอุเอะอิงกุชาวไทยวัย 20 ปลายๆ สายตาสั้น 500 กว่า เวลานอนไม่ค่อยมี แต่เวลาปาร์ตี้เขาสู้ไม่ถอย ภารกิจแรกที่เขาต้องเจอ เราจะมีงบจัดสรรเพื่อให้ตามหาสกินแคร์สุดยอดที่สุดจากร้านค้าชั้นนำในประเทศญี่ปุ่น ในงบเพียง 60,000 เยนมาดูกันว่าเขาจะทำได้ไหม ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราเหมือนจะเดินทางมาถึงแล้วนะครับเนี่ยใส่ชุดนักเรียน โรงเรียนอะไรสักอย่างมานะครับ แถวนี้เหมือนจะแถวบ้านดิฉันเลยนะคะเนี่ยของเยอะมากจริงๆนะครับเนี่ยร้านนี้คนเยอะตลอดดิฉันไม่เคยได้ซื้อของจากร้านนี้เลยนี่เขาหยิบอะไรนะครับเนี่ยแผ่นมาสก์หน้าเลยเหรอครับเนี่ยนี่เขารู้หรือเปล่าว่ามันสร้างขยะมหาศาลขนาดไหนนะครับเนี่ยอ้าวมันไม่ดีเหรอคะที่ดิฉันก็ใช่นะจะหยิบเหรอนี่เขาจะซื้อตัวนี้จริงๆเหรอโอ้ของในตะกร้าเยอะมากของในตะกร้าเยอะจริงๆค่ะเหมือนเขาจะได้ของดีๆมาเยอะเหมือนกันนะครับ82,000 เยนโอ้โหนี่มันผิดกติกานะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขาทำภารกิจสำเร็จหรือไม่เขาได้อะไรมาบ้างสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังคลาสนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอิงก็ได้ไปดูงานนะครับเรียกว่าทัศนศึกษาละกันที่ญี่ปุ่นมานะครับซึ่งตั้งใจไว้ตั้งแต่ก่อนไปแล้วว่าจะให้งบตัวเองทั้งหมด 20,000 บาทนะครับในการซื้อสกินแคร์ที่คิดว่าน่าสนใจกลับมาด้วยซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไปซื้อเป็นวันสุดท้ายของทริปแล้วก็รูดบัตรไม่ผ่าน2 ครั้งด้วยกันนะครับลองบัตรเครดิตบัตรแรกไม่ผ่านก็ทำไมหรือว่าแบงก์มันแบบalertหรือเปล่าว่ามาใช้จ่ายที่ญี่ปุ่นลองบัตรที่2ค่ะบัตรที่2ไม่ผ่านอีกสรุปโดนติขึ้นมา2 ครั้งวงเงินเต็มฉันบอกแล้ววงเงินเต็มสุดท้ายก็คือต้องโอนเงินเข้าไปเพิ่มนะครับเพราะว่าเงินหมดจริงๆไม่รู้ว่าใช้ไปกับอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าใดๆก็คือได้สกินแคร์กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนไปญี่ปุ่นเนี่ยอิงไปร้านที่ชื่อว่าโคโค่คาร่านะครับสาขาชินจูกุนะครับคือเขาจะเป็นเหมือนร้านคล้ายๆกับ Eve and Boy คล้ายๆกับ Olive Young แต่เป็นของญี่ปุ่นนะครับของเยอะมากสาขาที่นั่นคือมีทั้งหมด4 ชั้นนะถ้าจำไม่ผิดเป็นเหมือนศูนย์กลางนะครับสำหรับใครที่สนใจสกินแคร์จะต้องไปร้านนี้นะครับญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในประเทศมหาอำนาจของสกินแคร์เลยเนอะเป็นประเทศแรกของเอเชียเลยมั้งที่ส่งออกสกินแคร์จริงๆหลายๆคนก็อาจจะมีการเปรียบเทียบกับเกาหลีนะแบบ K-beauty กับ J-beauty ใช่ไหมโดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนกับว่า K-beauty เป็นอะไรที่มาแรงแซงหน้า J-beauty ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่ว่าอิงก็ได้เข้าไปดูตัวเลขมาแล้วทุกคนปรากฏว่าญี่ปุ่นเนี่ยยังคงเป็นตลาดสกินแคร์ที่มีมูลค่ามากเป็นอันดับ2ของโลกเลยนะครับแล้วก็มีมูลค่ามากกว่า40,000 ล้านเหรียญเลยนะครับในขณะที่เกาหลีเนี่ยมูลค่าแค่10 กว่าพันล้านเหรียญเท่านั้นเองและคิดว่าจริงๆแล้วไม่สามารถตอบได้ว่าอะไรดีกว่าอะไรเพราะว่ารู้สึกว่าสกินแคร์ของประเทศหนึ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบสะท้อนทั้งวัฒนธรรม culture ของคนในประเทศนั้นด้วยก็เลยคิดว่าทั้งสองก็มีดีเหมือนกันนะครับฝั่งเกาหลีนะอิงสังเกตว่าเขาจะเน้นอะไรที่เป็นปลอบประโลมผิวแบบเสริมเกราะป้องกันผิวทุกอย่างจะต้องอ่อนโยนเราก็เลยมักจะเห็นส่วนผสมอย่างเช่นใบบัวบกนะซีก้าหรือเซนเทลล่านะครับดังมากในขณะที่ฝั่งญี่ปุ่นนะที่อิงสังเกตจากทริปนี้นะครับก็คือว่าทุกอย่างจะต้องวนกลับมาตอบโจทย์ความขาวแล้วก็ความกระจ่างใสให้ได้คือจะเห็นอะไรที่มีค่า pH สูงอยู่เยอะมากแบบพวกโฟมล้างหน้าทั้งหมดจะเป็นค่า pH เกิน 5.5 หมดเลยนะครับแล้วก็กันแดดต่างๆอะไรที่เป็นสเปรย์เนี่ยก็จะเน้นแอลกอฮอล์จุกๆเลยเหมือนกันก็เป็นความแตกต่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับที่คล้ายกันนะอิงว่าจะเป็นเรื่อง innovation ทั้ง2ประเทศทำวิจัยหนักมากและลงทุนเรื่องสกินแคร์หนักมากแต่ว่าเกาหลีเนี่ยอิงว่าเขาอาจจะตะโกนมากกว่าเขาอาจจะโปรโมทให้โลกได้ดูมากกว่าเพราะว่าเขาต้องการจะส่งออกวัฒนธรรมทางด้านสกินแคร์มากส่วนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มักจะวิจัยแบบว่าเป็นลับๆเป็นความลับเก็บไว้เป็นความลับต่างๆไม่บอกใครเลยนะครับแต่ก็คิดว่าทั้ง2ประเทศวิจัยเยอะพอๆกันเลยอีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าคล้ายกันนะครับแล้วก็ดีมากๆทั้งคู่เลยก็คือเรื่องแพคเกจจิ้งทุกคน2ประเทศนี้เป็นประเทศที่ทำแพคเกจจิ้งสกินแคร์แบบตัวท็อปของโลกแล้วจริงๆแต่ว่าญี่ปุ่นนะอิงสังเกตว่าเขาจะเน้นแพคเกจจิ้งที่มีความแบบตอบโจทย์ปัญหาในการใช้ user experience มากๆแต่ว่าทั้งคู่ทำได้ดีมากนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอแนะนำก่อนละกันวิธีการเลือกสกินแคร์ตอนไปญี่ปุ่นนะเพราะว่าทุกอย่างเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยอ่านอะไรไม่ออกเลยสักอย่างหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ในร้านก็คือไม่มี DA เลยสักคนด้วยเป็นอะไรที่แปลกมากนะครับแม้แต่ส่วนผสมหลังกล่องก็เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยเป็นเหมือนทับศัพท์ญี่ปุ่นน่ะเทคนิคแรกที่สามารถให้ได้ก็คือมันจะมีรางวัลหนึ่งที่เขาเรียกว่า Cosme Award นะมันจะเป็นรางวัลแบบของญี่ปุ่นเลยที่เขาจะให้สกินแคร์ให้ทุกครึ่งปีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคือในเว็บของเขาจะมีภาษาอังกฤษเลยแล้วก็เข้าไปดูว่าเฮ้ยสกินแคร์อะไรที่ได้อวอร์ดบ้างที่คนญี่ปุ่นเขากำลังนิยมใช้กันในช่วงนี้บ้างนะครับหลายๆตัวที่เอามารีวิวในวันนี้ก็คือได้ชนะรางวัล Cosme Award มาหมดเลยเมื่อสิ้นปี 2022 ครับตัวแรกนะครับก็คือ Transino Whitening Stick ตัวนี้นะครับส่วนผสม Active Ingredient หลักในนี้นะครับคือตัว Tranexamic Acid ซึ่งตัวนี้ประวัติมันน่าสนใจมากทุกคนเดี๋ยวจะขอเล่าให้ฟังส่วนผสมนี้เป็นตัวที่คิดค้นโดยดรอุตาโกะนะครับในปี 1966 ณ ตอนนั้นเนี่ยเขาค้นพบว่าเฮ้ยส่วนผสมตัวนี้ Tranexamic Acid เนี่ยมันน่าจะสามารถช่วยหยุดเลือดได้เขาก็เลยตั้ง hypothesis ขึ้นมาว่ามันน่าจะช่วยชีวิตคนตอนผ่าคลอดได้เยอะมากๆซึ่งณตอนนั้นอ่ะเขาทำเปเปอร์ออกมาเรียบร้อยเขาไปเสนอที่คอนเฟรนซ์แต่ว่าโดนไล่ออกจากคอนเฟรนซ์เพราะว่าเป็นผู้หญิงวงการณตอนนั้นเนี่ยต้องเป็นผู้ชายล้วนเท่านั้นคนถึงจะเชื่อเขาก็เลยใช้เวลาทั้งชีวิตเขาว่าอีก10 20 30 ปีถัดมาพยายามที่จะขอร้องมหาลัยต่างๆในญี่ปุ่นให้ช่วยสมทบทุนเขาให้ทำวิจัยส่วนผสมตัวนี้เพิ่มหน่อยแต่ไม่มีใครทำเลยจนมาปี 2010 เมื่อไม่นานมานี้เองอยู่แบบเมกามั้งรู้สึกชื่อคุณหมอเอียนโรเบิร์ตส์เนี่ยเขาก็ไปเจอส่วนผสมตัวนี้มาแล้วเขาก็เลยหยิบขึ้นมาแล้วก็วิจัยในการผ่าตัดและพบว่ามันห้ามเลือดได้จริงๆเป็นแบบอะไรที่คือฮามากๆในวงการแพทย์นะตอนนั้นแต่ผลออกมา1 ปีหลังจากที่ดรอุตาโกะเขาเสียแล้วเขาก็เลยใช้เวลาทั้งชีวิตเขาว่าแต่เขาไม่ได้เห็นผลสุดท้ายว่าเฮ้ยไฮโพเทซิสของเขาอ่ะมันเป็นจริงส่วนผสมตัวนี้ทุกวันนี้ใช้ในการผ่าคลอดแล้วก็การแพทย์การผ่าตัดเยอะมากแล้วก็ช่วยชีวิตคนได้จริงๆครั้งนี้ที่ไปญี่ปุ่นมานะบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในส่วนผสมที่ฮอตฮิตที่สุดแล้วในสกินแคร์ J Beauty นะครับเพราะว่าพบว่าตอนทาลงไปบนผิวเนี่ยมันสามารถเข้าไปจับกับตัวเส้นเลือดได้ก็เลยทำให้รอยแดงสามารถดูจางลงได้แล้วก็ทำให้จุดด่างดำจางลงได้อีกก็เลยเนี่ยอยู่ในผลิตภัณฑ์ไวท์เทนนิ่งมากมายในตลาดญี่ปุ่นเลยซึ่งตัวเนี้ยเขาจะเป็นสติ๊กเป็นแท่งแบบนี้นะครับทาบนผิวได้เลยอัพพลายบนหน้าได้เลยนะครับคล้ายๆกับเทรนด์สติ๊กของเกาหลีในช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นเขาก็เน้นเทรนด์สติ๊กกันเหมือนกันนะครับเนื้อดีเลยนะแบบเป็นบาร์ไม่มันเยิ้มนะครับชุ่มชื้นดีทาไปในส่วนตรงไหนที่แบบรู้สึกว่าหน้าแห้งนะครับมันก็จะช่วยไบรท์เทนนิ่งได้หรือว่าตรงไหนที่รู้สึกผิวระคายเคืองแดงๆอะไรเงี้ยแบบแห้งแตกลอกก็คือทาลงไปเลยมันก็จะช่วยลดความแดงได้เพราะว่าตัว Tranexamic Acid นั่นเองนะครับตัวต่อไปเป็นกันแดดสติ๊กของโคเซ่นะครับช่วงนี้กันแดดสติ๊กมาแรงมากที่เกาหลีญี่ปุ่นเขาก็ไม่น้อยนะเขาก็ทำกันแดดสติ๊กออกมาเหมือนกันนะครับอิงก็เลยต้องซื้อมาลองแล้วเพราะว่าปกติเป็นคนที่ใช้ตัว Essential ของเกาหลีแล้วก็ตัว Beauty of Joseon ของเกาหลีแล้วก็ชอบมากๆเลยก็เลยอยากจะลองของญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวจะโชว์เนื้อให้ดูก่อนให้ทุกคนเป็นพยานเป็นจัดเองเนื้อมันมากมันแบบว่ามันแบบช่ำเยิ้มมันอะไรขนาดนี้มันเหมือนคอนเสิร์ตล็อกเลยมันแบบว่าไข่เจียวฟูอะทำไมต้องอมน้ำมันขนาดนี้มันหนักผิวมากๆเลยของเกาหลีอะมันทาลงไปแล้วแมตต์เลยชอบมากแต่อันนี้คือมันมากแต่ว่าพอผ่านไปประมาณสักแบบ5 นาทีอะไรเงี้ยมันก็ยังมันอยู่ทุกคน ยังไม่ให้ผ่านดีกว่าตัวเนี้ยยังจริงๆยังไม่ได้ดูฟิลเตอร์กันแดดเลยนะแต่ว่าตอนใช้ก็รู้สึกว่ามันหนักเกินไปแล้วก็เลยขอพักไว้ก่อนนะครับตัวนี้โอเคตัวต่อไปนะคะเป็นแต้มสิวตัวหนึ่งที่ดังมากเลยเพราะว่าเห็นเขาแบบขายกันอยู่หน้าร้านเลยตัวเนี้ยชื่อว่า Pear Acne Cream W นะครับบอกก่อนดีกว่าว่าแปลกมากเลยเพราะว่ายาแต้มสิวหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสิวทั้งหมดที่ญี่ปุ่นเขาจะแยกโซนกันเลยเขาจะไม่ได้อยู่โซนสกินแคร์เลยแต่ว่าจะแยกไปอยู่โซนยาโซนอาหารเสริมอยู่คนละชั้นกันเลยนะครับก็เป็นอะไรที่แปลกนะแต่ว่ามันคล้ายๆกับอเมริกาเพราะมันจะอยู่โซนแบบ OTC over the counter drugs อะไรที่เป็นแบบเกี่ยวกับยานะครับตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่อิงนั่งพลิกหลังกล่องยาแต้มสิวทั้งหมดบนเชลฟ์เกือบทุกตัวมี
มีส่วนผสมตัวนี้หมดเลยแล้วเป็นส่วนผสมที่ไม่เคยเจอมาก่อนไม่ได้อยู่ในยาแต้มสิวประเทศอื่นเลยมันชื่อว่า Ibuprofen Piconol นะครับหรือว่า IPPN ตอนนั้นยืนอยู่กับ Echo แล้วเราก็แบบเฮ้ยมันคืออะไรแล้วก็นั่งแบบคุยงานวิจัยกันอยู่ตรงนั้นเลย2 คนแบบว่ามันคืออะไรวะปรากฏว่าวิจัยส่วนใหญ่เลยอะเยอะมากมาจากคนญี่ปุ่นหมดเลยเขาวิจัยมาแบบ30-40 ปีแล้วว่าตัวเนี้ยพบว่ามันสามารถช่วยลดอาการอักเสบของสิวได้เหมาะสำหรับใครที่มีสิวแดงๆเจ็บสิวอักเสบต่างๆเนี่ยตัวเนี้ยมันจะสามารถเข้าไปช่วยปรับประโลมช่วยลดความแดงความอักเสบตรงนั้นได้ดีมากๆเลยนะครับส่วนผสมอีกตัวหนึ่งในนี้คือ IPMP นะครับตัวเนี้ยหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยมาจากตัวโฟมล้างหน้า Neutrogena มันจะเป็นตัวที่มีฤทธิ์ของการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวได้ดีนะครับก็เลยเป็นดูโอที่น่าจะเห็นผลไม่มากก็น้อยนะเดี๋ยวจะโชว์เนื้อให้ดูนะครับนี่นะครับเนื้อก็จะเป็นเป็นครีมเป็นโลชั่นบางๆเลยนะครับตัวนี้อิงเข้าไปดู press release ของเขาตอนที่เขาออกมานะเขาบอกว่าเขาทำให้เนื้อมันซึมได้เร็วมากๆแล้วก็ไม่ทิ้งความหนึบความเหนอะอะไรไว้บนผิวเลยเพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับใครที่ต้องแต่งหน้าต่อใช้ได้มากสุดเขาบอกว่าวันละ2 ครั้งเลยนะครับเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะอิงว่าเหมาะสำหรับใครที่แบบเคยใช้ส่วนผสมรักษาสิวมาเยอะแล้วใช้กรดแรงๆใช้อะไรที่มันแบบโอ้ยแสบหน้าหมดเลยตัวนี้ก็เป็นอีกออปชั่นหนึ่งที่น่าลองนะสำหรับใครที่ไปญี่ปุ่นนะครับก็ลองหามาดูได้ตัวต่อไปนะครับเป็นกันแดดตัวใหม่ของ Skin Aqua นะครับคือ Skin Aqua เป็นแบรนด์ดังมากๆในไทยก็มีขายกันแดดมานานมากๆแล้วตัวนี้ยังไม่ได้เห็นนะแต่ว่าไม่แน่ใจอาจจะเพิ่งเข้าไทยหรือเปล่าคือสูตรที่ขายอยู่ในไทยนะที่ขายมานานแล้วจะมีอยู่ประมาณ 2-3 ตัวซึ่งสูตรพวกนั้นน่ะก็คือแอลกอฮอล์เยอะช่ำแบบว่าซึมเร็วทานแล้วหายไปจากผิวเลยเนาะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างแห้งสำหรับบางคนนะครับตัวเนี้ยเหมือนกับ Skin Aqua เขาเบื่อคนบ่นแล้วเขาเลยทำตัวนี้ออกมาประชดเขาทำประชดทุกคนเลยเพราะว่าทุกคนเนื้อมันแบบมันช่ำแบบว่าช่ำแบบใช้คำว่าเหนียวได้ไหม คือเมื่อวานอิงลองใช้ดูแล้วมันแบบมันเกินไปนิดนึงมันรู้สึกมันผิวมันหายใจไม่ออกยังไงไม่รู้ดูดิขนาดนี้เลยแล้วก็ผ่านไป5 นาทีก็ยังเป็นประมาณนี้อยู่นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าใครจะใช้เนี่ยใช้เป็นตัวแทนมอยส์เจอไรเซอร์ตอนเช้าได้เลยนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีผิวแห้งถ้าเกิดผิวมันเนี่ยให้ไปใช้สูตรอื่นๆของเขาที่เป็นฝาสีทองหรือว่าหลอดสีทองนะครับในส่วนของฟิลเตอร์กันแดดนะตัวนี้มี Tinosorb S Juvenile T 150 นะครับ Tinosorb M แล้วก็ Titanium Dioxide ก็คือเป็นกันแดดประเภทไฮบริดที่ใช้ฟิลเตอร์รุ่นใหม่ๆหมดเลยเพราะฉะนั้นในด้านประสิทธิภาพการกันแสงเนี่ยก็คือไม่เอะใจเลยน่าจะกันได้ดีมากๆนะครับส่วนผสมอื่นๆในนี้เขาก็บอกว่ามี Artichoke Extract นะครับแล้วก็ Evening Primrose Extract 2 ตัวนี้ก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยปกป้องผิวจากแสง UV ได้เพิ่มเติมนะครับโดยรวมก็เป็นกันแดดที่โอเคนะสำหรับใครที่อยากได้ลุคแบบหน้าไข่เจียวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ตัวต่อไปนะครับทุกคนอันนี้อิงชอบมากมันคือตัว Biore Aqua Rich Watery Essence นะครับตัวนี้เขาเรียกว่า Fresh Pouch นะครับขนาด120 กรัมตัวนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยคือญี่ปุ่นนะเอาจริงๆเขาเป็นตัวแม่จริงๆเขาเป็นตัวมัมแห่งวงการคิดมากเรื่องแพคเกจจิ้ง เขา over engineer ทุกอย่างจริงๆทุกคนแพคเกจจิ้งเนี้ยจะมีประเทศไหนในโลกทำได้ถ้าไม่ใช่ญี่ปุ่นนะคือแบบมีแค่ญี่ปุ่นเท่านั้นที่ทำสิ่งนี้แล้วจากมุมมองผู้ผลิตนะอิงบอกเลยว่าประทับใจมากคือดูแล้วรู้เลยว่าเป็นอะไรที่ใช้ความคิดมาเยอะมากๆเลยมันจะเป็นฝาที่เปิดอย่างนี้แล้วก็ใช้บีบบนตัวได้เลยอย่างนี้ครับนี่เพราะว่าตัวนี้เขาทำมาคือเท่าที่เข้าใจนะสูตรคือเป็นสูตรเดียวกับตัวที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วที่ใช้บนหน้าแต่เขาแค่ทำแบบใหญ่แล้วก็ทำหัวแบบนี้เพื่อที่ว่ามันจะได้ใช้บนตัวได้ง่ายๆนะครับแล้วจะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่อิงใช้บนตัวอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเสียดายเพราะมันให้มาปริมาณน้อยของที่ไทยเนอะตัวนี้รู้สึกว่าซื้อมาแล้วมันใช้ได้แบบไม่ต้องเกรงเลยแล้วก็เท่าที่ทราบนะก็คือไม่มีเอโวเบนโซนด้วยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำให้เสื้อเหลืองก็ค่อนข้างน้อยนะครับคือแพคเกจจิ้งอันเนี้ยเดี๋ยวจะส่งไปให้ที่โรงงานดูเป็นตัวอย่างเลยนะครับเผื่อว่าอิงกูจะออกแบบ ไม่ใช่เดี๋ยวกันแล้วแม้แต่แพคเกจจิ้งที่เป็นกระดาษเขานะทุกคนตรงนี้ตอนพับเข้าไปเขายังมีลูกเล่นตรงเนี้ยให้มันแบบดันตัวกันแดดให้มันเห็นอยู่ในข้างหน้าให้ได้เก่งมากเลยชอบมากเลยประทับใจมากๆพูดถึงแพคเกจจิ้งต่อนะครับตัวนี้ก็คือแพคเกจจิ้งสุดยอดอีกแล้วทุกคนดูนี่นะเป็นสเปรย์ที่แบบล็อกตรงเนี้ยมันแบบล็อกมาแล้วตอนจะใช้ก็แค่แบบหันแบบหยิบไปข้างหลังปกติมันจะเป็นอะไรที่ต้องหยิบออกแล้วไอ้นั่นก็จะเป็นขยะพลาสติกที่เราไม่รู้จะทำอะไรกับมันแล้วมันก็จะหายไปคนญี่ปุ่นคือเขาคิดถึงทุกขั้นตอนในการใช้ user experience คือที่สุดแล้วจริงๆอันนี้คือ Biore Cooling Body Mist นะครับเขาบอกว่าเป็นสเปรย์ที่ฉีดตามตัวแล้วมันก็จะช่วยให้ความเย็นทำให้เราสดชื่นระหว่างวันนะครับตอนช่วงที่ไปประเทศไทยร้อนมาก
ก็เลยลองซื้อมาใช้ดูนะคะปรากฏว่าเฟลมากเลยกับตัวนี้ คือเดี๋ยวจะฉีดให้ดูก่อนนะเดี๋ยวนะแอลกอฮอล์แรงมากคือเหมือนกับนึกว่าฉีดสิริบัญชาลงไปบนผิวเลยเมื่อกี้ คือแอลกอฮอล์แบบเยอะมากจริงๆถึงขั้นที่ว่าคิดว่าเขาใส่มาเพื่อเป็น astringent เลยก็คือตัวที่สามารถช่วยขจัดความมันของผิวอะเวลาที่เราใช้เจลแอลกอฮอล์เยอะๆรู้สึกว่ามือแห้งปะเพราะว่ามันเป็น astringent ดึงความมันออกไปจากผิวหมดเลยตัวนี้คือคิดว่าจุดประสงค์เดียวกันเลยเนี่ยแห้งเสด็จเลยกันแดดที่มันเมื่อกี้ก็คือแห้งเลยนะครับมันก็อาจจะให้ความรู้สึกสบายผิวได้แต่ว่าก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ได้ดีต่อเกราะป้องกันผิวขนาดนั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้มีส่วนผสมของเมนทอลอยู่นะครับเยอะอยู่ซึ่งเมนทอลตัวนี้เป็นตัวที่ให้ความเย็นกับผิวแต่ว่าเป็นตัวที่พบประวัติคนแพ้ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับถ้าเกิดใครแพ้น้ำหอมแพ้อะไรที่เย็นๆอย่างเงี้ยก็ให้เลี่ยงเอาไว้นะครับแล้วส่วนตัวนะไม่รู้สิอิงลองใช้มาหลายวันละมันไม่ได้รู้สึกเย็นเลยอะมันเย็นเหมือนกับแค่ตอนที่เราทาอะไรที่เปียกๆลงไปบนผิวแล้วมันก็เหมือนเกาะกับอากาศแล้วมันก็รู้สึกเย็นขึ้นแต่อิงไม่ได้รู้สึกว่ามันสดชื่นขนาดนั้นนะครับอาจจะพักก่อนนะครับตัวต่อไปอุ๊ยตัวนี้อยากให้ทุกคนเดี๋ยวตัวนี้ขอความช่วยเหลือทุกคนตัวนี้นะครับเมื่อวานอิงลองใช้ดูตอนบีบออกมานะอิงคิดอยู่นานมากว่ากลิ่นมันเหมือนอะไรจนสุดท้ายสรุปได้ว่ามันคือกลิ่นของสาระแหน่แปลกมากๆที่อิงไม่ได้ expect ที่จะเจอในกันแดดเลยไม่เชื่อมาลองอยากให้ลองมากกลิ่นคือแบบเขียวมากเขียวเหมือนเดินอยู่ในสวนเรียกน้องว่ากันแดดลาบ โอเคในด้านฟิลเตอร์กันแดดของเขานะครับก็จะมี Octinoxate เป็นเคมีคอลรุ่นเก่านะครับ Uvinol A+ Tenasorb M แล้วก็ Tenasorb S ที่เป็นรุ่นใหม่นะครับก็ในด้านฟิลเตอร์ไม่ติดเลยนะครับจริงๆฟิลเตอร์เหมือนกับตัว Skin Aqua มากๆเลยเหมือนคล้ายๆกันเลยนะครับฟิลเตอร์คล้ายกันมากเลยแต่ว่าเนื้อตัวนี้เมื่อวานลองใช้ดูแล้วรู้สึกว่ามันแอบขุยนิดนึงไม่รู้อิงเป็นคนเดียวหรือเปล่ามันขุยแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เป็นทุกคนอิงว่าปัญหาขุยเป็นปัญหาที่แล้วแต่บุคคลมากๆเลยนะครับเขามีเบสเป็นแอลกอฮอล์เหมือนกันเนอะกันแดดญี่ปุ่นเบสแอลกอฮอล์หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเซ็ตตัวค่อนข้างบางเบาแล้วก็คิดว่าเหมาะกับคนผิวแห้งคนผิวมันก็ใช้ได้นะครับตัวนี้ตัวต่อไปนะครับอันเนี้ยแปลกมากน่าสนใจมากๆนะครับอีฮาดะนะครับเป็นแบรนด์ในเครือชิเซโดเหมือนกันเพราะฉะนั้นวิจัยเขาก็จะค่อนข้างแน่นอยู่แล้วนะครับตัวนี้เขาบอกว่าเป็นสเปรย์ที่สามารถช่วยปกป้องผิวจากไวรัสโพลเลนนะครับหรือว่าดอกเกสรใช่ไหมแล้วก็ PM 2.5 ด้วยนะครับฟังดูน่ามหัศจรรย์เกินจริงใช่ไหมทุกคนอิงก็คิดเหมือนกันตอนที่ซื้อมาแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนั่งทำรีเสิร์ชเกี่ยวกับตัวนี้นะครับพบว่าจริงๆแล้วเป็นเทคโนโลยีที่เป็นสิทธิบัตรของทางชิเซโดเลยทำวิจัยบนแว่นตาทำบนผิวมนุษย์ทำบนหลายอย่างมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจดีนะครับเขาบอกว่ามันสามารถช่วย suppress the generation of static electricity and suppress the adsorption of pollen viruses and PM 2.5 นะครับก็คือเป็นอะไรสักอย่างเกี่ยวกับประจุบวกประจุลบของไฟฟ้าแล้วก็ช่วยปกป้องผิวในแง่นั้นนะครับอิงก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้นะครับเขาบอกว่าส่วนประกอบหลักในนี้จะเป็นน้ำแร่ด้วยนะมันก็จะช่วยแบบทำให้ผิว fresh ขึ้นด้วยนะครับกลิ่นแรกเลยคือแอลกอฮอล์เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้แรงเท่าตัวบิโอเรนะกลิ่นแอลกอฮอล์นิดหน่อยตัวเนี้ยอิงรู้สึกว่าเนื้อมันเหมือนกับฉีดสเปรย์น้ำแร่เลยนะครับคือไม่ได้ทิ้งความรู้สึกอะไรไว้บนผิวเลยคือสดชื่นมากแล้วก็ระเหยออกจากผิวไปหมดเลยนะครับชอบมากๆเลยถ้าเกิดใครชอบสเปรย์น้ำแร่นะตัวเนี้ยตอบโจทย์ยิ่งกว่ามันคือสเปรย์น้ำแร่ plus Pro Max นะครับ ถ้าช่วงไหน PM 2.5 กลับมากรุงเทพเยอะๆอิงจะลองใช้ตัวนี้ดูนะครับน่าสนใจตัวต่อไปนะครับ Sana Under Eye Sana เป็นแบรนด์ที่อิงเคยพูดถึงแล้วบนช่องนี้นะถ้าเกิดใครจำได้นะครับเป็นแบรนด์ที่อิงชอบมากๆเลยเพราะว่าทั้งแบรนด์ของเขาเนี่ยคอนเซปต์ก็คือใช้สารสกัดจากถั่วเหลืองและไม่ใช่ถั่วเหลืองปกติเป็นถั่วเหลืองที่เขานำไปหมักบ่มนะครับเพื่อเพิ่มสารสำคัญต่างๆที่มันจะสามารถช่วยลดเม็ดสีเมลานินได้นะครับก็เลยสามารถช่วยเรื่องความกระจ่างใสลดจุดด่างดำได้ดีมากๆนะครับแต่ว่าตัวนี้เขาออกมาเป็นตัวใหม่นะครับเป็นตัว Under Eye โดยเฉพาะเลยตัวนี้ชนะรางวัล Cosme Award เมื่อปีที่แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวจะโชว์เนื้อให้ดูนี่นะครับมันก็เป็นผลิตภัณฑ์ใต้ตาเนอะเพราะฉะนั้นเนื้อมันก็จะค่อนข้างหนึบฉ่ำแล้วก็ติดทนมากๆเลยส่วนผสมหลักในนี้มีอะไรบ้างนะครับมี fermented soybean milk นะครับหรือว่านมถั่วเหลืองที่นำไปหมักมี soybean seed extract หรือว่าสารสกัดจากเม็ดถั่วเหลืองแล้วก็มี soybean protein ด้วยนะครับแล้วก็ในนี้เขาใส่เซรามายด์มาให้ด้วยทุกคนมันก็จะช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวทำให้ผิวของเราในบริเวณใต้ตามันแข็งแรงขึ้นนะครับเนื้อเนี่ยมันฉ่ำแบบนี้เพราะว่าส่วนผสมของ squalane แล้วก็ macadamia seed oil นะครับเป็นน้ำมันดีๆที่แบบทาแล้วเหมือนเนยบนผิวเลยแบบน่ากินมากชอบ
ส่วนผสมนี้มากก็ว้าวมากๆแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะมันอยู่บริเวณใต้ตาเรานะครับสิ่งที่อยากจะบอกก็คือใต้ตาคล้ำเกิดได้จากหลายปัจจัยเนาะสามารถไปดูวิดีโออันนี้ได้เลยนะครับอิงก็เคยทำวิดีโอเต็มๆเกี่ยวกับใต้ตาคล้ำไว้แล้วซึ่งจริงๆอ่ะความคล้ำที่มาจากเม็ดสีเมลานินนะมันเป็นแค่หนึ่งในปัจจัยเท่านั้นนะครับถ้าเกิดคุณใต้ตาคล้ำจากปัจจัยอื่นๆอย่างเช่น fat loss แบบไขมันในบริเวณใต้ตาหายไปหรือว่าภูมิแพ้ต่างๆเนี่ยตัวนี้มันก็จะไม่สามารถช่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นก็วินิจฉัยถูกต้องก่อนว่าคุณใต้ตาคล้ำมาจากอะไรถ้าเกิดจากเม็ดสีเมลานินตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยนะครับตัวต่อไปนะครับอันนี้เป็นโฟมล้างหน้าแบบผงนะครับจากแบรนด์ที่ชื่อว่า Fansel นะครับตัวนี้ได้รางวัลอันดับ1เลยในหมวดโฟมล้างหน้านะครับของ Cosme Award เมื่อปีที่แล้วก็เลยต้องซื้อมาลองแล้วแหละแบรนด์นี้จริงๆเพิ่งรีวิวตัวยอดขายอันดับ1ของเขาไปนะครับเป็นตัว cleansing oil ที่แบบได้อันดับ1 Cosme Award เหมือนกันเมื่อปีที่แล้วนะครับเพราะว่าคุณอิงก็ใช้เหมือนกันนะครับสามารถไปกดดูได้นะครับเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ตรงนี้แล้วก็ลองแล้วมันแห้งมากเลยทุกคนตัวนี้ส่วนผสมหลักของเขาก็คือcharcoal นะครับมันก็จะดูดความมันออกมาจากผิวได้ดีแต่ว่าค่า pH ตัวนี้ค่อนข้างสูงด้วยนะครับประมาณ 7-8 เลยซึ่งพอมันอยู่ควบคู่กับตัว charcoal แล้วอิงรู้สึกว่ามันแห้งไปนิดหนึ่งนะครับ Cosme Award แบบ top 10 โฟมล้างหน้าของญี่ปุ่นตัวที่ขายดีที่สุดเป็นตัวที่ pH สูงหมดเลยทุกคน pH เกิน 5 หมดเลยซึ่งเข้าใจว่าจากมุมมองผู้ผลิตคิดว่า perception ของผู้บริโภคยังชอบความเอียดของผิวหลังๆอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ผลิตก็เลยต้องทำสินค้าที่ตอบสนองสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการก็เลยคิดว่ายังเป็นเหตุผลที่แบบpH มันสูงทุกตัวเลยนะตอนนี้นะครับแพคเกจจิ้งตัวนี้เนี่ยจริงๆอิงก็คิดว่ามัน innovative เหมือนกันนะก็มีทั้งสิ่งที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบนะครับอย่างแรกเลยคือชอบที่มันเป็น waterless ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ไม่ต้องใช้น้ำน่าสนใจมากเพราะว่ามันจะสามารถช่วยลดน้ำหนักของสินค้าได้เวลาที่สินค้าน้ำหนักน้อยเนี่ย carbon footprint มันก็จะน้อยเพราะว่าพลังงานที่ต้องใช้ในการขนส่งสินค้ามันน้อยลงนะครับแต่ว่าข้อเสียมันก็คือ packaging มันค่อนข้างใช้วัสดุเยอะนะแล้วก็เป็นไมโครพลาสติกด้วยนะที่รีไซเคิลต่อไม่ได้นะครับก็เลยต้องช่างดูว่าระหว่างข้อดีกับข้อเสียของมันเนาะต่อไปนะคะเป็นลิปตัวแรกและตัวเดียวที่ซื้อมานะครับชื่อว่า The Retinol Time Wrinkle Lip Essence นะครับเหตุผลที่ซื้อมาเพราะว่าไม่เคยเห็นผลิตภัณฑ์ลิปที่ใช้วิตามิน A มาก่อนเลยนะครับตัวนี้เขาใช้อนุพันธ์วิตามิน A ตัวที่เรียกว่า Retinol Palmitate นะครับซึ่งถ้าใครดูช่องนี้จะรู้เลยว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างอ่อนมากๆนะมันจะต้องทำการแปลงหลายครั้งทั้งหมด3 ครั้งเลยบนผิวของเรานะครับก่อนที่มันจะสามารถทำงานได้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความอ่อนมากๆแล้วก็จริงๆแล้ววิจัยก็ยังค่อนข้างย้อนแย้งกันว่าจริงๆแล้วมันแบบว่าเห็นผลจริงๆหรือเปล่าบนผิวของเรานะครับแต่ว่าถึงจะไม่เห็นผลเลยเนี่ยตัวนี้มีส่วนผสมอื่นๆที่น่าสนใจอีกเยอะมากทุกคน Ascorbyl Tetraisopalmitate นะครับตัวนี้เป็นอนุพันธ์วิตามิน C ที่วิจัยค่อนข้างกำลังเยอะขึ้นเรื่อยๆนะเป็นวิจัยของคนญี่ปุ่นด้วยนะครับที่ชี้ว่ามันสามารถช่วยลดริ้วรอยได้ช่วยเพิ่มความกระจ่างใสได้ด้วยนะครับมี Niacinamide ตัวนี้ก็เพิ่มความกระจ่างใสเนอะแล้วก็มี Palmetto Tripeptide 1 นะครับตัวเดียวกับในขอทายอินเลย ตัวเดียวกับในลิปของอิงกุเลยนะครับตัวนี้อิงชอบมากๆเพราะว่ามันช่วยลดริ้วรอยของปากได้ดีมากๆนะครับเดี๋ยวโชว์เนื้อตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับเนื้อตัวนี้อิงชอบมากเลยเอาตรงๆแบบว่ามันเป็นความติดทนที่ไม่เหนียวและไม่หนักปากเลยทุกคนตัวนี้มันจะหนึบน้อยกว่าลิปของอิงกุนิดนึงนะแต่ว่าก็ยังติดทนมากๆเลยแล้วก็เนี่ยเซตตัวคล้ายๆอิงกุเลยทุกคนชอบมากๆเลยนะครับโดยรวมก็เป็นคู่แข่งที่สูสีแล้วกันแต่กระดูกคนละเบอร์นะรอเล่นรอเล่นตัวนี้ดีจริงๆตัวนี้ชอบมากนะครับตัวสุดท้ายนะคะตัวอีฮาดะเหมือนกันแต่ว่าตัวเนี้ยเขาได้รางวัลอันดับ1 Cosme Award ในหมวด Best Oils and Balms นะครับตัวนี้เขาบอกว่าเป็นบอมช่วยผิวขาวอีกแล้วนะครับสิ่งที่น่าสนใจกับตัวนี้นะคือเขาเขียนว่า Quasi Drug นะครับ Quasi Drug คืออะไรคือเวลาที่ของญี่ปุ่นเขาจะจดแจ้งผลิตภัณฑ์เพื่อขายในตลาดใช่ไหมมันจะสามารถเลือกได้ว่าจะจดเป็นสกินแคร์ทั่วไปหรือว่าจะจดเป็น Quasi Drug หรือว่าผลิตภัณฑ์กึ่งยานะครับการที่จะจดเป็น Quasi Drug ได้เนี่ยแปลว่าส่วนผสม Active Ingredient ที่ใส่มาเพื่อเคลมสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันจะต้องมีงานวิจัยสนับสนุนค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งส่วนผสมอย่างแรกเลยก็คือตัวสารสกัดจากรากชะเอมเทศสามารถช่วยลดการอักเสบได้ช่วยลดความแดงได้นะครับแต่แปลกมากๆเลยเพราะว่าเป็นสารที่บ้านเราก็ใช้แบบว่าอยู่ในผลิตภัณฑ์เยอะมากมายเลยแต่ว่าไม่ได้ถือว่าเป็นส่วนผสมกึ่งยาแต่ของญี่ปุ่นเขาให้ขึ้นทะเบียนเป็น Quasi Drug ได้เลยนะครับอันนี้น่าสนใจอย่างที่2ก็คือมี tranexamic acid เหมือนกันนะครับตัวเดียวกับใน Transino ที่ดร.คุณป้าของเรา
นะครับโดยรวมก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยลดรอยแดงได้นะครับช่วยเพิ่มความขาวได้นะครับเหมาะสำหรับการใช้ในบริเวณหน้าที่มีความแห้งแดงเป็นพิเศษนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครแค่อยากได้ความกระจ่างใสทั่วหน้าก็ทาได้ทั่วหน้าเหมือนกันเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะเอาเนื้อให้ดูนะครับเนื้อมันดูเป็นวาสลีนมากๆเลยใช่ไหมเพราะส่วนผสมแรกของเขาคือวาสลีนเลยนะครับพอทาลงไปแล้วนะพบว่าเนื้อมันจกตามากทุกคนมันเซ็ตตัวแบบแห้งเลยอะไม่มีความชุ่มชื้นเลยแม้แต่น้อยนะครับไม่เลยเนี่ยหายไปแล้วทุกคนดูดิเหมือนไม่ได้ทาอะไรเลยเราไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรอยู่บนผิวเลยนะครับคิดว่านะอันนี้เหมาะกับคนที่มีผิวมันนะครับแต่ว่าถ้าใครผิวแห้งอ่ะตัวนี้คุณสมบัติคล้ายกันเลยนะครับแต่ว่าเนื้อจะฉ่ำกว่าแล้วก็ติดทนกว่านะครับคือจริงๆอ่ะอิงซื้อหลายตัวกว่านี้นะครับในงบ 20,000 ทั้งหมดแต่ถามว่าคุ้มไหมก็รู้สึกว่าคุ้มค่านะจริงๆสกินแคร์ญี่ปุ่นราคาไม่ได้แพงเลยแล้วถ้าซื้อที่ไทยมันอาจจะแพงกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วก็แลกกับการที่ได้เอาข้อมูลพวกนี้มาให้เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับคืออิงพูดเสมอเลยว่าอิงเสียเงินตรงนี้แล้วอ่ะเพื่อที่เพื่อนๆทุกคนจะไม่ต้องลองผิดลองถูกเยอะๆนะครับให้อิงเป็นตัวพลีชีพลองให้ทุกคนเองนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปนะครับว่าจากที่ซื้อมาทั้งหมดเนี่ยมีตัวไหนที่อยู่ในท็อป 5 ของอิงบ้างนะครับอันดับที่ 5 นะครับอิงขอยกให้ตัวนี้เลย The Retinol Time Wrinkle Lip Essence นะครับรู้สึกว่าเป็นลิปที่ติดทนประมาณหนึ่งเลยส่วนผสมคือค่อนข้างครบสามารถช่วยเรื่องริ้วรอยปากได้ปากแข็งแรงนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องความกระจ่างใสได้แต่ว่าก็ยังขาดSPF ไปอะนะอันดับที่ 4 นะครับขอให้ตัวนี้เลยรู้สึกว่าเป็นโลชั่นช่วยเรื่องสิวที่ทาง่ายเนื้อสบายผิวนะครับแล้วส่วนผสมน่าสนใจเพราะว่าส่วนตัวก็ยังไม่เคยได้ใช้ IPPN กับ IPMP ที่ผสมกันมาแบบนี้นะครับน่าสนใจมากๆใครที่มีปัญหาสิวอะลองดูได้นะครับแล้วมาบอกด้วยเพราะอยากรู้เหมือนกันอันดับที่ 3 นะครับตัวเนี้ยขอยกให้แพคเกจจิ้งของเขาเลยเป็นอะไรที่ประทับใจจริงๆการจะขึ้นโมการจะแบบแพคเกจจิ้งนี้ออกมาได้มันใช้เวลานานมากเลยว่าเขาทำแบบหลายปีเลยอันเนี้ยเป็นแพคเกจจิ้งที่ใช้ดีจริงๆเหมาะกับการใช้บนตัวนะครับแล้วตัวเนี้ยลดขยะได้ด้วยนะเพราะว่าใช้หมดแล้วมันก็จะเป็นขยะบางๆนะครับอันดับ 2 นะครับขอยกให้ตัวนี้เลยคิดว่ามันน่าสนใจมากเลยคอนเซปต์แปลกใหม่แต่มีวิจัยสนับสนุนแล้วก็เนื้อมันก็คือเหมือนฉีดน้ำเลยทุกคน เหมือนฉีดน้ำจริงๆเหมือนไม่ได้มีอะไรเคลือบผิวเลยทั้งๆที่คุณสมบัติของมันก็คือดีมากๆตอบโจทย์คนอยู่ในเมืองคนที่ต้องเจอฝุ่นมลภาวะต่างๆนะครับชอบเลยตัวนี้อันดับ 1 นะครับขอให้ตัว Transino Whitening Stick ตัวนี้นะครับเนื้อมันดีจริงๆตัวเนี้ยเนื้อมันเหมาะกับคนที่มีผิวที่ระคายเคืองทาตัวนี้ลงไปรู้สึกว่ามันช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกลับเข้ามาได้ดีนะครับแล้วอย่างที่บอกไปเลยผลิตภัณฑ์ที่เป็นสติ๊กจริงๆหลายคนจะชอบมี perception ว่ามันสกปรกเนอะแต่ว่าในมุมมองผู้ผลิตเราคิดว่าแล้วนะครับเราใส่สารกันบูดมาเราทำการทดสอบมาเรียบร้อยแล้วว่ามันไม่สะสมเชื้อจริงๆมันสะอาดกว่าการใช้นิ้วของเราทาด้วยซ้ำเพราะมือของเรามันสกปรกระหว่างวันง่ายๆอยู่แล้วนะครับขอมอบมงให้ตัว Transino Whitening Stick ไปเลยนะครับจากที่ไปทัศนศึกษาที่ญี่ปุ่นมานะครับก็ได้สกินแคร์มาประมาณนี้รู้สึกว่าทริปเนี้ยเป็นทริปที่เปิดโลกของอิงเหมือนกันนะเพราะปกติจะไม่ค่อยได้ศึกษาลงลึกส่วนผสมของสกินแคร์ญี่ปุ่นเท่าไหร่เลยปกติไปเที่ยวญี่ปุ่นก็จะไปกับครอบครัวแล้วก็จะไม่ค่อยได้แวะร้านอะไรพวกนี้เท่าไหร่ครั้งนี้ไปกับเพื่อนก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปใช้เวลาดูสกินแคร์และศึกษาตลาดจริงๆนะครับพบว่าเฮ้ยญี่ปุ่นมันมีของดีเยอะนะทุกคนถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พยายามส่งออกแรงเท่ากับเกาหลีเท่ากับ K-Beauty แต่บอกเลยว่า J-Beauty ไม่น้อยหน้าเลยถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากให้รีวิวตัวไหนเพิ่มเติมเนี่ยบอกอิงได้ในคอมเมนต์เซกชันด้านล่างเลยเดี๋ยวอิงจะหยิบมาพูดถึงต่อในช่องพลิกหลังกล่องนะครับทริปหน้าจะไปไหนอยากให้ซื้ออะไรกลับมาก็บอกได้เช่นกันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันหวังว่าจะโดนป้ายยาไปบ้างนะครับใครไปญี่ปุ่นใครเป็นสายนักฮิ้วก็จดไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยนะครับที่ให้อิงได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วไว้แล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย